สวัสดีครับวิดีโอนี้มาเปรียบเทียบกล้อง2รุ่นให้ชมแล้วก็เอาตัวอย่างวิดีโอมาให้ชมนะครับกล้อง2ยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อหลิงตู้ทั้งคู่นะครับต่างกันตรงที่โมเดลเท่านั้นเองทางซ้ายเป็น D100 นะครับแล้วก็ทางขวาเป็น D500 ซึ่งทั้ง2ต่างกันในส่วนของความละเอียดเท่านั้นเองนะครับผมลองเปรียบเทียบทั้งหมดแล้วก็ลองเปรียบเทียบอุปกรณ์แล้วรู้สึกว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับทั้งในส่วนของอะแดปเตอร์ที่เป็นที่จุดบุหรี่สายอะไรพวกนี้แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆนะครับเหมือนกันหมดเลยก็เลยได้ข้อสรุปว่าถ้าเกิดว่างบถึงเนี่ยควรจะเป็น 4K ดีกว่านะครับตัว D500 นะตัวทางซ้ายเนี่ยรุ่น D100 ให้สายมาตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็ผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิปรีวิวโดยเฉพาะนะครับรุ่นนี้ค้นหาดูได้เลย DC 5 โวลต์ 1.5 แอมป์รับไฟจากที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็ตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะนี้ มีหน้ากล้อง มีข้อมูลลักษณะกล้องก็คือติดกับกระจกท่านี้นะครับ มีตัวนี้เป็นตัวเลื่อน ผมเคยแนะนำว่าติดกระจกยังไง แล้วก็มีแผ่นสูญญากาศมาให้2แผ่นเอาแผ่นสูญญากาศไปแปะกระจกแล้วก็เอาตัวแปะที่มันมีกาว2หน้าไปแปะแล้วก็เลื่อนตัวนี้ปิดอีกทีหนึ่งนะครับการติดตั้งเคยอธิบายไปแล้วไม่ยากเลยนะครับใครก็ทำได้ ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องเดินลากสายก็ใช้ตัวนี้แซะแล้วก็หากไม่มีที่เกี่ยวก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวสายปกติแล้วเหน็บกับข้างกระจกเหน็บกับบริเวณข้างประตูพวกนี้ครับไม่จำเป็นต้องใช้ซองนี้เลยก็ได้นะครับมีในส่วนของคู่มือมาให้เป็นคู่มือสีค่อนข้างละเอียดมากสวยด้วยนะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้แล้วก็มีแผ่นสูญญากาศมาให้2แผ่นนะครับเผื่อขาดด้วยมีกาว2หน้ามาให้2แผ่นเช่นเดียวกันตัว D500 ก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับในส่วนของคู่มืออุปกรณ์อื่นๆต่างกันตรงที่ความละเอียดของกล้องซึ่งโมเดลทั้ง2โมเดลเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมครับตัวนี้นะเหมือนกันมากๆการจัดวางทุกอย่างมุมของกล้องการติดบริเวณที่ใส่เมมโมรี่การ์ดเป็น USB-C เช่นเดียวกันแล้วก็ Wi-Fi อยู่ด้านเดียวกันมันเหมือนกันครับต่างกันตรงที่ D100 เนี่ยเป็น 2K นะครับส่วน D500 จะเป็น 4K ซึ่ง 4K เนี่ยชัดเจนมากสวยชัดเป๊ะเลยจริงๆ 2K ก็ชัดอยู่แล้วแต่ว่า 4K เนี่ยมันจะได้ความสวยของสีแล้วมันก็คมชัดกว่านะครับถ้าเกิดเปิดในจอใหญ่นะครับก็ประมาณนี้ครับกล่องเหมือนกันเป๊ะเลยต่างกันตรงที่ตรงนี้นะครับ D500 แล้วก็ D100 เท่านั้นเองนะครับลองเปรียบเทียบวิดีโอซ้ายขวาชัดๆนะครับทางซ้ายจะเป็น D100 2K ส่วนทางขวาจะเป็นรุ่น D500 4K นะครับสีสันจะต่างกันเล็กน้อยแล้วก็ความคมชัดความคมเนี่ยทางขวาคมกว่าเยอะนะครับสังเกตเห็นได้แต่บางทีถ้าจอเล็กเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดลองสังเกตดีๆนะครับคุณจะเห็นความคมอยู่เล็กน้อยของไฟของบริเวณที่เป็นขอบนะครับตอนนี้รถค่อนข้างวิ่งเร็วนะครับอยู่ที่ถนนใหญ่ก็จะรู้สึกว่ามันมืดเพราะว่าถนนมันไฟส่องถนนไม่ชัดมืดมากเสียงเมื่อสักครู่เป็นเสียงอยู่ในกล้องนะครับผมพูดเอาไว้ตอนที่ผมขับรถตอนนี้ด้านหน้าจะเป็นรถบรรทุกมีการชะลอลองเปรียบเทียบความชัดเจนของไฟซ้ายกับขวาขวาจะคมชัดกว่ากรณีที่รถผ่านมานะครับความคมชัดของบริเวณที่แสงเยอะก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ก็สังเกตดีๆจะมีความต่างเล็กน้อยบริเวณทะเบียนแล้วก็บริเวณป้ายโฆษณานะครับแต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับมุมด้วยนะพอดีแสงตกกระทบหน้ากล้องไม่เหมือนกันนะครับแต่ในมุมของสีสันและความคมเนี่ยบริเวณที่เป็นขอบต้นไม้ความชัดของต้นไม้อย่างเงี้ยครับตัวทางขวาจะทำได้ดีกว่าซึ่งก็ราคาต่างกันในหลักร้อยนะถ้าเกิดคุณกำลังมองหากล้องเนี่ยแนะนำไป 4K ได้เลยนะครับถ้า 4K ไม่ได้แพงเกินไปซึ่งรุ่นนี้หลิงตู่เนี่ยก็ทำออกมาได้ราคาใกล้เคียงกันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเชียร์ 4K มากกว่านะครับลองสังเกตบริเวณที่แสงเยอะๆครับตรงนี้คือแสงเยอะพอสมควรใต้ BTS จะเห็นป้ายโฆษณาชัดเจนทางขวาจะชัดมากส่วนบริเวณที่เป็นแสงกลางวันนะครับตรงนี้เป็น U-turn ที่มีรถเยอะนะครับเป็นแยกค่อนข้างกลับรถยากหน่อย
ต้องใช้สมาธิดีๆนะครับตัวนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนสังเกตป้ายโฆษณาด้านขวาบนนะครับแล้วก็รายละเอียดของรถ2แถวอะไรพวกนี้ใกล้เคียงกันมากครับระหว่าง 2K กับ 4K แต่ก็มีความแตกต่างที่พอจะเห็นได้ชัดกรณีที่เป็นภาพจากกล้อง D500 ทางขวาเนี่ยจะค่อนข้างชัดมากกว่าสีก็คมกว่ารู้สึกเคลียร์กว่าสบายตากว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมานะครับก็เป็นจุดที่น่าสังเกตว่าควรจะมีกล้องเป็นอย่างมากนะครับกรณีแบบนี้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องการหลักฐานสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีกล้องก็แนะนำหลิงตู่นะครับเก็บรายละเอียดได้ดีแสงกลางวันแสงกลางคืนค่อนข้างสว่างนะครับถ้าเทียบกับหลายๆยี่ห้อนะครับจากวิดีโอที่เปรียบเทียบเมื่อสักครู่จะเห็นว่ากล้องทั้ง2รุ่นเนี่ยถ้าเราเปิดภาพในมือถือจะเห็นว่าวิดีโอทั้ง2ฝั่งมันเหมือนกันมากๆแยกแทบไม่ออกนะครับสำหรับตัว 4K เนี่ยจะค่อนข้างชัดกว่านิดหน่อยจะเห็นภาพชัดก็ต่อเมื่อเราเปิดกับจอใหญ่จอ iPad หรือว่าจอทีวีนะครับซึ่งภาพมันจะละเอียดชัดมากรวมถึงสีสันก็จะสวยกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาความเพียงพอจริงๆเนี่ยก็ได้ทั้งคู่ครับส่วนผมเนี่ยอยากจะแนะนำเพิ่มกรณีที่คุณต้องการที่จะเอามาบันทึกนานๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเมมโมรีที่วางขายยี่ห้อเขาเนี่ยความเร็วยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับแนะนำเป็นความเร็วสูงกว่านี้หลายๆเท่าเลยเพื่อที่จะลดความร้อนที่เกิดขึ้นจากการบันทึกนะครับและอีกอย่างหนึ่งเรียกดูวิดีโอได้เร็วด้วยขึ้นอยู่กับราคาที่คุณรับได้นะครับส่วนตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างออกมาได้ตรงเวลาหลายๆท่านเนี่ยกำลังมองหารุ่นนี้อยู่จริงๆในท้องตลาดมีหลายรุ่นมากๆที่เป็นทรงนี้นะครับตัวนี้ติดกระจกตากแดดได้เลยมีอุปกรณ์ครบนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเข้าถึงได้ง่ายจุดที่ผมชอบเลยคือการติดตั้งด้วยตัวเองนะครับรวมถึงคู่มือต่างๆที่เขาเตรียมมาให้รวมถึงแผ่นกาว2หน้าแล้วก็แผ่นสูญญากาศที่ให้มา2ชุดเนี่ยมันเผื่อกรณีติดผิดพลาดได้ด้วยและจุดเด่นๆของกล้องทั้ง2ตัวนี้ก็คือการบันทึกเนี่ยเขาสแตมป์ตัวข้อมูลลงในวิดีโอเลยมันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเวลา Export วิดีโอมาเนี่ยมันมีข้อมูลเลยจะเป็นข้อมูลในส่วนของยี่ห้อรุ่นวันที่แล้วก็เวลาชัดเจนนะครับรวมไปถึงตำแหน่ง GPS นะครับพิกัด GPS แล้วก็ความเร็วซึ่งความเร็วเนี่ยสำคัญมากๆกับการดูวิดีโอคุณขับเร็วหรือเปล่าขับช้าจังหวะที่ควรขับเร็วเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้ครับมันจำเป็นในการพิจารณากรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมรู้สึกว่าโอเคออกมาตอบโจทย์มากๆกับกรณีที่คุณซื้อรถใหม่แล้วยังไม่มีกล้องนะครับถ้าเกิดไม่มีเนี่ยผมรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยราคา1,000บวกลบ200ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็ยังไงก็รอดูก่อนนะครับถ้าเกิดมีโปรโมชั่นค่อยสั่งซื้อก็ได้ถ้าไม่ได้รีบอะไรและอย่างหนึ่งผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปเป็นลิงก์ของร้าน Official แล้วก็เป็นร้านที่มีโปรโมชั่นบ่อยๆลองกดเข้าไปดูได้กดเข้าไปแอดใส่ตะกร้าไว้ก่อนก็ได้นะครับรอโปรโมชั่นเลขเบิ้ลค่อยสั่งซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือต้องการให้ทดสอบตรงไหนหรือมีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะศึกษาเพิ่มแล้วก็ทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ